วัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับเราช่อง Design Family ช่วง DIY by Dad นะครับวันนี้เราก็จะมาทำชั้นวางในห้องน้ำนะเล็กๆไม่ได้ใหญ่มากเดี๋ยวแบบอาจจะทิ้งไว้ในใต้ลิงก์ข้างล่างนี้นะกดเข้าไปดาวน์โหลดในเพจได้เลยนะแบบเราให้ฟรีก็ต้องกราบขออภัยด้วยที่ห่างหายกันไปนานนะเกือบเป็นปีเลยเพราะว่าช่วงนี้ทำบ้านเดี๋ยวคลิปถ่ายบ้านเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูว่าไปบิวอินอะไรในบ้านนะทำเองคนเดียวทั้งหลังเลยนะไม่ว่าจะกั้นห้องนอนแล้วก็บิวห้องนอนแล้วก็ห้องครัวห้องรับแขกไล่ไปเรื่อยจนจบตอนนี้ก็ใกล้เสร็จหมดแล้วก็เดี๋ยวไงก็ฝากผลงานไปติดตามในคลิปกันละกันว่าให้กำลังใจกันหน่อยนะด้วยการอย่าลืมกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ด้วยก็ดีนะไปเดี๋ยววันนี้เราทำชั้นวางในห้องน้ำข้างอ่างล้างหน้าเล็กๆนะเพื่อนๆลองไปทำตามกันดูสำหรับคนที่ไม่ได้มีอุปกรณ์เยอะแบบที่เราเห็นตามในคลิปก็อุปกรณ์ที่มันก็มีเลื่อยมีไม้ฉากมีตลับเมตรดินสอแคมหนีบนะแล้วก็สว่านกับน็อตเกลียวปล่อยแค่นี้เองจบเลยกาวด้วยแค่นั้นเองนะอันนี้ก็คือสว่าน2ตัวนะสว่านเจาะกับสว่านไขควงจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะโอเคไปเดี๋ยวเราเริ่มวิธีการทำเลยความสูงหรือขนาดเดี๋ยวทิ้งไว้แล้วก็ไปปรับตามแบบกันเอาเองนะเพราะว่าแต่ละบ้านไม่เหมือนกันพื้นที่ในการใช้สอยไม่เหมือนกันทำบิวอินบ้านตัวเองซะเลยนะว่าเราไม่เป็นช่างเราก็สามารถบิวอินเองได้นะถ้ามีอุปกรณ์แต่คลิปก็อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะแยะนะว่าแบบว่าเพราะว่ามันทำอยู่คนเดียวแล้วจะมานั่งตั้งกล้องก็เดินไปเดินมาไม่มีเวลาเดี๋ยวอาจจะทิ้งแบบแล้วก็อธิบายคร่าวๆว่าอะไรเป็นอะไรเนาะถ้าอันไหนถ่ายได้เดี๋ยวจะถ่ายแล้วลงให้เนาะเบื้องต้นเนี่ยวัดไว้ก็คือ75เซนนะตัดเป็นขา4ท่อนก่อน75อันนี้คือความสูงของบ้านผมนะก็จะใช้ประมาณนี้พอดีแม่กับคุณลูกเขาบอกว่ามันไม่มีที่วางพวกเขาเรียกว่าอะไรพวกเครื่องล้างห้องน้ำอะไรพวกนี้นะแล้วก็วางของอย่างอื่นอีกเล็กน้อยไม่มีที่วางก็เลยอยากให้ทำให้หน่อยก็จัดไปเผื่อเพื่อนๆกำลังมองหาอยากซื้อแล้วอาจจะไม่ถูกใจหรือว่ามีอุปกรณ์อยากลองทำเองลองดูเอาละลองต้นเราก็มาเลื่อยกันก่อนเลยก็จะใช้งานนี้นะถ้าเราทำก็จะใช้ประมาณ2 เส้นครึ่งหรือ3 เส้นก็จะทำได้ประมาณ 4-5 ตัวนะถ้าไม้มัดหนึ่งเราทำแบบนี้นะในไซส์นี้นะก็ได้ประมาณ 4-5 ตัวราคาขายอยู่ในท้องตลาดก็หลายร้อยอยู่นะตัวหนึ่งก็300 กว่าบาทได้มั้งเราก็ได้ไม้มาละนี่ได้ไม้มาละ4 ท่อนความสูงที่75 4 ท่อนได้ละโอเคทีนี้เราก็จะเอาด้านกว้าง30 เซนนะอันนี้เหลือเท่าไหร่26ไม่ได้เก็บไว้ก่อนเอาไว้ใช้ทำงานอื่นตัดด้านขวางก่อน30 เซน6 อันเนาะตัดโดยให้คำนวณไว้นะ30แล้วใครมีวงเดือนก็ใช้วงเดือนนะก็เร็วแต่อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่รักงาน DIY ไม่มีอุปกรณ์หลักนะอยู่ตามคอนโดหรือบ้านเล็กๆไม่ได้ส่งเสียงดังมากไม่ได้ก็เลื่อยเอาเหนื่อยหน่อยแต่ว่าถ้าใช้ปูซอก็ดีหน่อยมันก็คมและเลื่อยง่ายใช้ความตรงโอเคเราก็จะได้ไม้30 เซนนะทั้งหมด6 ท่อนนะ6 ท่อนก็คือแนวขวางที่ยึดกับขาแล้วก็เดี๋ยวจะมีพาดข้างหน้าอย่างนี้สมมติว่านี่มันเป็นนี้นะเราก็พาดเป็นชั้นวาง1 2 3นี้นะพาดนี้เรียงนี้เหมือนรางรถไฟนะเราทำทั้งหมด3 ชั้นก็เดี๋ยวจะเอาไม้เก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วแต่ว่ามันดีอยู่เป็นไม้สนอันนี้มันเป็นไม้มะกรูดไม้อะไรมันหนักก็เดี๋ยวเราจะเอามาตัดเอาเศษพอดีมีเศษไม่อยากตัดไม้ใหม่ก็
ก็จะเอามาตัด30เหมือนกันทั้งหมดเนี่ยก็ชั้นหนึ่งจะใช้ประมาณ5อันถ้าจำไม่ผิดนะก็คือ5อันต่อ1ชั้นเดี๋ยวลองมาดูกันไกลกันเลยโดยประมาณก็คือ5อันต่อ1ชั้นก็เท่ากับต้องตัดผมจะตัด10 ชิ้น2 ชั้นแต่ชั้นบนสุดจะเป็นแผ่นไม้อัดประมาณ6 มิลเป็นแผ่นเลยเพราะว่าชั้นบนจะเป็นวางของอาจจะเป็นวางแก้ววางกรรไกรวางที่โกนหนวดอะไรเงี้ยเนาะเดี๋ยวเราไปดูในแบบเดี๋ยวให้แบบจะเขียนให้2แบบนะเขียนเป็นชั้นวาง3ชั้นกับเขียนเป็นชั้นวาง2ชั้นด้านบนสุดเป็นชั้นวางของเป็นเหมือนเพลทอันนึงเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปกันต่ออันนี้ก็เอาไม้ที่เหลือมาแล้วเพราะว่าเสียดายไม้ไม่อยากตัดไม้ใหม่เอาไม้ใหม่ไว้ทำอย่างอื่นโอเคเราก็ได้นะอันนี้5แล้วก็ด้านข้างอีกเป็นทั้งหมดเรียบร้อยเดี๋ยวเราประกอบกันเลยเดี๋ยวท่านบนเดี๋ยวค่อยตัดเพิ่มอีกทีไปดูวิธีการประกอบกันนี่นะแล้วเราก็เอาไม้ที่เราตัด30 เซนเจาะรูโอเคเราก็ได้แบบนี้2 ชุดนะ2 ชุดแรกนะเหมือนกันนะขั้นต่อไปเราก็เอามายึดกับขาเลยนี่คือขาใช่ไหมเราก็วัดขึ้นมาว่าเราจะให้สูงจากตรงนี้ขึ้นมาเท่าไหร่ก็เอาสัก1 ท่อนก็พอเราก็ยึดเลยจะได้เป็นประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราก็เอาขายข้างหนึ่งมายึดตรงนี้นะยาวไปนี่เราก็ทำให้ครบเราก็ไปหาแผ่นไม้มาแผ่นหนึ่งนะเขาจะมาตัดให้ได้30 เพื่อวางเป็นโคนอันนี้ไม้แผ่นนี้มันกว้างอยู่ที่32แต่ยาวเยอะอะมันเป็นไม้เศษทำงานโอเค30โอเคทั้งหมดก็เสร็จทั้งมวลก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับมาดูภาพเต็มกันก็เป็นประมาณนี้นี่ให้ความสูงให้ดูนี่ประมาณนี้ก็ไม่ได้สูงมาก75 เซนก็เท่ากับโต๊ะเขียนหนังสือประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไปวางในห้องน้ำแต่ว่าถ้าจะให้ดีเพื่อความปลอดภัยก็ทาเลกเกอร์ทาอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะจะได้กันปลวกกันอะไรด้วยไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับไปแล้วคลิปหน้าทำอะไรอย่าลืมไปติดตามชมกันนะครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายลองไปทำกันดูนะง่ายๆนะเห็นไหมไม่จำเป็นต้องไว้ในห้องน้ำแบบผมก็ได้นะเอาไปวางที่ไหนก็ได้วางของในมุมที่เล็กๆที่เราต้องการวางก็ได้พื้นที่เรามีน้อยก็ใส่